สวัสดีค่ะช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะวันนี้สาวเมืองสิงห์พามาชมธรรมชาติยามเช้าที่เมืองสิงห์นะคะสวัสดียามเช้าขอให้ทุกท่านตื่นมารับความสดชื่นไปพร้อมๆกันนะคะบรรยากาศยามเช้าหลังฝนตกนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนกกาก็กำลังบินออกไปหากินนะคะบรรยากาศหลังฝนตกก็จะประมาณนี้นะคะชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติไปด้วยนะคะนกก็กำลังออกหากินนะคะฝนตกทั้งคืนดูน้ำขังเลยนะคะน้ำขังไก่เขาก็ตื่นแต่เช้ามาหาแมลงกินนะคะบรรยากาศยามเช้าๆอยากให้พี่ๆเพื่อนๆตื่นมานั่งชมไปด้วยกันนะคะมีกาแฟสักหนึ่งถ้วยนี่เป็นอ่างปลานะคะปลาหางนกยูงนะคะมีหลายสีนั่งจิบกาแฟไปเพลินๆชมธรรมชาติยามเช้าๆไปด้วยกันนะคะสดชื่นมากๆเลยนะคะยามเช้าปลาก็มารอกินอาหารนะคะปกติแล้วตื่นเช้ามาจะไปเอาอาหารมาให้เขาเลยนะคะคือลูกน้ำยุงลายนะไปตักซ้อนในอ่างหอยมาให้เขานี่ก็เป็นธรรมชาติหน้าบ้านนะคะยามเช้าๆนั่งรอชมพระอาทิตย์ขึ้นไปด้วยกันนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขึ้นแล้วกำลังขึ้นมาแล้วนะคะพระอาทิตย์สวยงามมากๆเลยนะคะอยากให้พี่ๆได้มายืนชมไปด้วยกันนะคะสำสิงก็นั่งอยู่หน้าบ้านนี่แหละนะคะยามเช้าๆสดชื่นมากๆเลยนะคะพี่ๆหลายๆท่านก็อาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าเนาะทุกคนก็มีภาระหน้าที่การงานยามเช้าๆกันทุกคนเนาะส่งภาพความสุขแทนใจนี้ไปให้พี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะอาจจะทำให้พี่ๆอยากตื่นขึ้นมารอชมก็ได้นะคะอย่าเบื่อกันนะคะกับภาพธรรมชาติ
ื่อก่อนนี้ลงบ่อยนะคะลงจนกลัวพี่ๆเบื่อนะคะตอนนี้ก็คือลงไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเราเป็นคนชอบธรรมชาติชอบฟังเสียงนกเสียงนกร้องเสียงอะไรต่างๆของธรรมชาติเนี่ยเฉพาะบางวันเสียงนกกระเหว่าบางวันเสียงนกโพลดกนะเพราะมากๆเลยนะคะมีเป็นเวลาด้วยนะบางวันนกกังวะนกเอี้ยงแล้วก็นกกระจาบเนาะแล้วก็นกเขาชวาเงี้ยอยู่สลับกันมานะเป็นเวลานกกระเหว่าเนี่ยเขาจะมากันเป็นเวลาเลยที่บ้านนี้นะคะแต่ช่วงเช้าๆนี่ก็มีนกเยอะนะคะเพราะเขาเริ่มออกจากรังไปหากินกำลังจะขึ้นมาแล้วพระอาทิตย์นะสวยมากๆเลยนะคะแสงสีทองยามเช้าบรรยากาศยามเช้าๆนะคะนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจและรับชมนะคะใครชอบธรรมชาติบ้างเนาะตื่นเช้าๆมารับแสงสีทองยามเช้านะสดชื่นนะคะรับความสดชื่นยามเช้าไปด้วยกันนกก็กำลังออกหากินนะคะเริ่มขึ้นมาแล้วพระอาทิตย์เริ่มขึ้นมาแล้วสวยงามมากๆเลยนะคะแสงสีทองสาดส่องยามเช้านะคะลมเย็นโชยเช้าเช้านี่เย็นสบายนะคะอยากให้พี่ตื่นขึ้นมาชมนะคะรับบรรยากาศยามเช้าเห็นแสงสีทองลมก็โชยเล็กน้อยนะคะลมไม่ค่อยแรงแต่เย็นสดชื่นนะคะบรรยากาศรอบบ้านเรานี่ไม่ต้องออกไปเที่ยวไหนเลยนะคะเช้าสายบ่ายเย็นนี้รอบๆบ้านเรานี่จะสดชื่นตลอดเวลาแสงสีทองสาดส่องมาสวยงามมากๆเลยนะคะฤดูฝนพระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้นะคะและฤดูหนาวก็พระอาทิตย์จะขึ้นตรงพอดีเลยตรงหน้าบ้านพอดีเลยนะคะเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้นะคะถ้าเป็นฤดูหนาวThank you.
สวยงามมากๆเลยนะคะเป็นบรรยากาศที่ว่าชุลมุนวุ่นวายนะคะตอนเช้านกก็บินสวนกันไปสวนกันมาเพื่อจะออกหากินชาวนาก็วิ่งไปบ้านเตรียมไปนานี่พอสายมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะพอตอนสายมาก็จะเริ่มเป็นแบบนี้บรรยากาศที่บ้านเรานะคะเช้ากลางวันเย็นนี่สภาพอากาศแตกต่างกันเลยความสวยงามนะคะพอสายมาแล้วฟ้าท้องฟ้าก็จะสวยงามเป็นบรรยากาศของชนบทที่เรียบง่ายนะคะลมก็จะเย็นโชยนะคะตอนขอบคุณนะคะเป็นภาพบรรยากาศในชนบทบ้านเรานะคะฟ้าสวยที่เมืองสิงห์นะคะใครชอบบ้างใครชอบบ้างเนาะบรรยากาศแบบนี้ตัวสาวเมืองสิงห์เองนี่ถ้าเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะอดที่จะคว้ากล้องมาบันทึกภาพไว้ไม่ได้นะคะสวยงามเหมือนภาพวาดนะคะภาพจากธรรมชาตินี่ก็เป็นสองฝั่งคลองบ้านเรานะคะหญ้าก็จะขึ้นรกสักหน่อยหนึ่งเขายังไม่ได้มาทำความสะอาดนะเราก็พยายามตัดข้างบนริมทางแต่ช่วงในคลองต้องรอชลประทานมาทำนะคะเพราะว่ามันรกมากนะคะบรรยากาศสองฝั่งคลองที่เมืองสิงห์นะคะชนบทบ้านเราใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะอยู่กับธรรมชาติให้มากที่สุดขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจและรับชมถ้าชอบบรรยากาศบ้านๆหรือว่าบรรยากาศในชนบทแบบนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้สาวมือสิงด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปบรรยากาศยามเช้าๆนะคะมองเห็นสะพานไกลๆนะคะสาวมึงสิงห์เนี่ยกระโดดน้ำเล่นมาตั้งแต่เป็นเด็กๆเลยนะคะสะพานตรงนี้บรรยากาศยามสายมาก็จะประมาณนี้นะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณหน้าบ้านของสาวเมืองสิงห์เนาะกระท่อมน้อยกระท่อมน้อยๆของเรานะคะกระท่อมน้อยในชนบทที่อยู่แบบเรียบง่ายนะคะตื่นเช้ามาก็หาผักหาปลาริมคลองหน้าบ้านเรานี่นะคะสวยงามนะคะพี่ๆทุกท่านยามเช้านี่สวยสวยยามสายก็สวยสวยทั้งวันนะคะบรรยากาศแต่ละฤดูกาลนะคะของชนบทขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เลยนะคะที่นี่เมืองสิงห์บุรีนะคะบรรยากาศฟ้าสวยมากเลยนะคะอยากจะร้องเพลงให้ฟังเลยนะคะมือมองฟ้ามนคิดถึงอุบลบ้านนาเนาะบรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะคะแต่ละมุมก็แตกต่างกันไปนะคะหวังว่าทุกท่านคงชอบนะคะคลิปนี้
ิปธรรมชาติจริงๆเลยนะคะเป็นคลิปธรรมชาติที่อยากให้พี่ๆได้เห็นธรรมชาติที่สดชื่นแตกต่างกันไปแต่ละเวลานะคะนั่นก็เป็นฟ้าชุดที่ข้างหลังบ้านนะคะสวยงามนะคะสวยงามมากๆเลยตัวสามสิ่งเอง